สวัสดีค่ะวันนี้ถนัดการกินพามาเดินเล่นแถวบรรทัดทองค่ะครั้งนี้เป็นการมาบรรทัดทองครั้งแรกของเราเลยนะคะเราก็มาเดินมองหาว่าเราจะกินร้านอะไรดีมีหลายร้านน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะเดินผ่านร้านตกแต่งอย่างสวยงามหลายร้านเราก็มาจบกันที่ร้านที่มีคนท้องถิ่นรับประทานค่ะเมนูที่เราสั่งก็เป็นต้มยำรวมมิตรทะเลราคา120 บาทเท่านั้นค่ะเราก็สั่งตามคนอื่นเขานะคะเห็นโต๊ะข้างๆสั่งอยากบอกว่าอร่อยมากถึงแม้ว่าจะรอนานไปนิดซึ่งแม่ค้าก็บอกเราแล้วนะคะแต่ว่าอร่อยราคาไม่แพง